พจน์พี่โอ้เนาะพจน์เนาะโอเคขอพี่รัฐพจน์แล้วก็ขอขอไหว้พระก่อนนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบพุทโธเมนะโถสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกราบ ธัมโมเมนะโถสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบสังโฆเมนะโถขอเชิญกราบพระอาจารย์พร้อมกันก่อนนะคะกราบกราบกราบขออาราธนาพระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะสาธุนะมัตถุรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอความเจริญในธรรมจงพึงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีทุกท่านกลุ่มวิปัสสนาวันนี้อาตมาได้มาพบกับท่านทั้งหลายก็ตรงกับวันที่15เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช2566ถ้านับทางจันทรคติก็ตรงกับวันศุกร์ขึ้น3ค่ำเดือนอ้ายหรือว่าเดือน1ปีเถาะถ้าเป็นอเมริกาก็6โมงเช้าถ้าที่เมืองไทยก็เป็นเวลา9โมง PM วันนี้ก็คงจะได้นำเอาธรรมะในเรื่องของสนิมใจหรือว่าอุปกิเลสเป็นตอนสุดท้ายซึ่งเราก็ได้พูดถึงสนิมใจก็คืออุปกิเลสซึ่งแปลว่าธรรมชาติที่จะเข้าไปทำให้จิตใจของเราเนี่ยมันเศร้าหมองหรือถ้าเราจะแปลอีกอย่างก็คือเครื่องทำให้ใจมันเศร้าหมองหรือสิ่งที่ทำให้ใจมันเศร้าหมองขุ่นมัวไม่แจ่มใสหรือว่าทำใจให้หม่นไหม้ทำใจให้เสื่อมทรามกล่าวโดยรวมก็คือสิ่งที่จะทำให้ใจสกปรกไม่สะอาดนะใจไม่บริสุทธิ์ถ้าพูดถึงอุปกิเลสหรือว่าสนิมใจทั้ง16ข้อเนี่ยปุถุชนมีครบมีครบจะมากน้อยก็แล้วแต่โอกาสแล้วแต่สถานการณ์ก็แล้วแต่บุคคลเดี๋ยวตอนสุดท้ายที่อาตมาได้บรรยายจบแล้วก็จะได้พูดถึงว่ามันมีเครื่องแก้อย่างไรบ้างในอุปกิเลสทั้ง16ข้ออ่าอาตมาได้ทวนนิดนึงอุปกิเลสหรือว่าสนิมใจก็มีอภิชาวิสมะโลภะนะก็คือความไม่พอใจยินดีในสิ่งที่ตนเองมีความเพ่งเล็งอยากได้อยู่ตลอดเวลาเต็มถมไม่เต็มนะพวกนี้จิตใจเป็นเปรตนะไม่รู้จักความพอนะพยาบาทคือความปองร้ายคิดจะทำลายผู้อื่นให้เสียหายโกรธะคือความโกรธอุปนาหะก็คือความผูกโกรธไว้เจ็บใจเก็บความโกรธไว้นะพูดถึงอุปนาหะนี่ก็มีมากๆขึ้นก็จะกลายเป็นพยาบาทแล้วก็มักขะก็คือความลบหลู่บุญคุณไม่รู้จักบุญคุณเป็นคนอกตัญญูปราศะก็คือความตีเสมอแล้วก็อิสาความริษยากระวนกระวายใจเห็นคนอื่นแล้วก็ทนอยู่ไม่ได้นะต่อมริษยาแตกมัจฉริยะคือความตระหนี่มายาคือบุคคลที่มีเล่ห์เหลี่ยมเจ้าเล่ห์สาธยะความโอ้อวดสัมภะก็คือความเป็นคนหัวดื้ออวดพยองไม่เกรงใจใครสาลัมภะแข่งดีแก่งแย่งชิงดีให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียศักดิ์ศรีชอบข่มคนอื่นมานะวันนี้ก็จะพูดถึงมานะคือความถือตัวสำคัญว่าตัวเองเหนือกว่าเขามานะเนี่ยมันเป็นอุปกิเลสหรือเป็นกิเลสหรือว่าสังโยชน์ที่บุคคลที่จะละได้ต้องขั้นถึง
พระอราหันต์เท่านั้นแต่บางสิ่งบางอย่างมันก็แค่เหมือนกดไว้เฉยๆแต่ว่าคนที่จะละได้เด็ดขาดนะก็คือพระอรหันต์มานะคือความถือตัวเนี่ยสำคัญว่าตัวเองเหนือกว่าเขามันถ้ามีมากๆเนี่ยญาติโยมก็มันมีคำหนึ่งที่บอกว่าเวลาไปไหนเนี่ยอย่าไปแต่หัวอย่าไปแต่หัววงเล็บโขนนะให้เอาตัวไปด้วยถ้าเราไปไหนเราไปแต่หัวไม่เอาตัวไปก็จะกลายเป็นคนลืมตัวเมื่อเป็นคนลืมตัวแล้วมันก็จะลืมหมดทุกสิ่งทุกอย่างแม้ตัวเองก็จำไม่ได้ตัวเองยังจำไม่ได้ก็ยังไม่พอยังจำพ่อแม่ของตนเองไม่ได้แล้วก็จะเที่ยวไปถามชาวบ้านว่ารู้จักตัวเองไหมรู้จักพ่อของตัวเองไหมเนี่ยนั้นมานะนี่เป็นกิเลสที่ลึกมากลึกมากต้องปัญญาเท่านั้นถึงจะสามารถที่จะทำลายได้เด็ดขาดถ้าเราไปไหนถ้าเราคิดว่าตัวเองสำคัญเนี่ยมันก็จะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจไปไหนทำไมเขาไม่ประกาศชื่อเราไปไหนทำไมเขาไม่ยกย่องเราไปไหนทำไมเขาไม่แนะนำตัวเรานะอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นอุปกิเลสตัวหนึ่งนะถ้าใครมีก็จะนำความเสียหายจะนำความเสียหายมาสู่ตนเองมาสู่ตระกูลของตัวเองแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คืออติมานะอติมานะก็คือความดูดูหมิ่นดูแคลนเหยียดหยามดูถูกดูถูกคนอื่นหนักกว่าหนักกว่ามานะอีกคือถือตัวจัดเลยถือตัวจัดจะมีคำถามว่าเอ่อไม่รู้จักไม่รู้จักเราหรือเราเป็นใครก็จะถามอย่างนั้นไม่รู้จักเราหรือรู้ไหมเราเป็นใครติดถือตัวมากบางทีเราอาจจะดีกว่าเขาเราอาจจะดีกว่าเขาด้วยชาติตระกูลหรืออะไรก็ตามแต่เราก็มองคนอื่นเนี่ยต่ำกว่าตัวเองคือพูดถึงความศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มันก็เท่ากันแต่ว่าอาจจะแตกต่างในเรื่องของฐานะอาจจะแตกต่างเรื่องของคุณธรรมแต่ว่าคนที่มีคุณธรรมสูงๆเนี่ยเขาไม่ได้มีลักษณะแบบนี้เหมือนคนที่มีความรู้คนที่มีคุณธรรมที่เขาเปรียบว่าเหมือนกับต้นข้าวที่มันมีรวงเต็มก็จะอ่อนน้อมถ่อมตนจะอ่อนน้อมจะรู้แต่ต้นข้าวต้นไหนที่เป็นข้าวรีบไม่มีไม่มีเม็ดเนี่ยก็จะชี้ตรงนี่เป็นลักษณะของอติมานะถือตัวจัดดูหมิ่นดูแคลนเหยียดหยามดูถูกคนอื่นนะบางทีไอาการดูถูกคนอื่นนะนำภัยมาสู่ตนเองจะนำภัยมาสู่ตนเองบางทีก็อาจจะดูผิดก็ได้ไม่ใช่ดูถูกอย่างเดียวอาจจะดูผิดก็ได้เพราะว่าคนเราเนี่ยบางทีเราไปดูแค่เปลือกนอกไปดูแค่เปลือกนอกไม่ได้ดูถึงพฤติกรรมหรือว่าไม่ได้ดูถึงนิสัยใจคอกันคือคนเราเจอกันแรกๆมันก็เหมือนกับการที่เราได้ไปเห็นห้องรับแขกเขาไม่ได้ไปเห็นในครัวไม่ได้ไปเห็นหลังบ้านเขาเราก็อาจจะเห็นแต่สิ่งดีๆแต่สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เขาไม่อยากจะโชว์มันอาจจะมีมากมายก็ได้เพราะนั้นก็ไม่ควรที่จะไปดูถูกใครไม่ควรที่จะไปเหยียดหยามเพราะว่าคนที่เราไปดูถูกเนี่ยอาจจะดีกว่าเราอาจจะมีคุณธรรมมากกว่าเราหรือบางคนอาจจะมีฐานะดีกว่าเราแต่เขาไม่ได้แสดงตัวก็มีให้เห็นเยอะแยะไปเพราะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอุปกิเลสตัวหนึ่งแล้วก็ข้อที่15ก็คือมะทะมอม้าทอทหารสระมะทะก็คือความมัวเมาความมัวเมาในคัมภีร์ก็มีบอกว่าคนเราจะมัวเมาอยู่4อย่างก็คือมัวเมาในวัยคิดว่าตัวเองนี่ยังหนุ่มยังสาว
ไม่ใช่เป็นวัยที่จะต้องมาศึกษาเรื่องของธรรมะคนที่ศึกษาธรรมะเป็นคนควรจะเป็นคนสูงอายุควรที่จะเป็นคนที่มีปัญหาควรที่จะเป็นคนที่มีความทุกข์ไม่ใช่ไม่ควรที่จะเป็นเราซึ่งเรายังหนุ่มยังสาวควรจะใช้ความเป็นหนุ่มเป็นสาวของเรานี่ให้มันสนุกเพลิดเพลินเขาจะมีความคิดอย่างนั้นก็ยังมัวเมาอยู่แต่ก็มีที่มีอยู่ในโซเชียลว่าโลงศพเขาไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่เขามีไว้ใส่มีมีไว้สำหรับใส่คนตายเพราะนั้นทุกคนมีโอกาสที่จะได้ใช้ทั้งนั้นจะถือว่าเราอายุน้อยเนี่ยมันไม่แน่นอนนะอะไรในโลกนี้มันไม่แน่นอนปู่ย่าตายายเผาหลานเผาเหลนก็เยอะแยะพ่อแม่จะต้องมานั่งเผาลูกก็เยอะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันไม่แน่นอนไปมัวเมาว่าเราจะไม่เป็นอะไรเวลารอให้แก่ก่อนถึงจะมาเข้าวัดรอให้แก่ก่อนถึงจะมาปฏิบัติธรรมความทุกข์มันไม่เลือกหรอกความทุกข์มันไม่เลือกหรอกว่าคนคนนั้นเป็นใครมันสามารถที่จะมีได้ทุกคนไม่ว่าคนนั้นจะหนุ่มจะสาวหรือจะคนแก่คนที่มีอายุก็ตามนั้นการมัวเมาในวัยจึงถือว่าพลาดพลาดเป็นอย่างยิ่งจริงๆเรายังวัยหนุ่มวัยสาวเนี่ยในกลุ่มวิปัสสนาก็มีหลายท่านเนาะที่อายุยังไม่มากแต่ก็มีความไม่ประมาทคิดว่าเราเกิดมาชีวิตของความเป็นมนุษย์น้อยมากน้อยมากถ้าเราเทียบกับวัฏสงสารหรือสังสารวัฏนี่มันน้อยแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นนั้นโอกาสหรือเวลาที่เราจะทำคุณงามความดีของแต่ละคนแต่ละท่านมีไม่เท่ากันแม้เราจะมีเวลาที่ได้รับจากธรรมชาติเท่ากันก็จริงแต่ละวันเราก็จะได้รับเหมือนกันก็คือ24ชั่วโมงไม่มีใครได้มากกว่านี้ไม่มีใครได้น้อยกว่านี้แม้แต่พระคุณเจ้าก็ได้เวลาเท่ากันได้เวลาเท่ากันเพราะส่วนใหญ่คนก็จะพูดว่าพระคุณเจ้ามีเวลาเยอะคนนั้นมีเวลามากฉันไม่มีเวลาไม่ใช่มากไม่ใช่น้อยหรอกเท่ากันเราจะต้องบริหารเวลาให้มันให้มันดีที่สุดเวลาที่เราได้รับจากธรรมชาติเท่ากันได้รับความเสมอภาคกันไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครยากจนยากดีมีจนหรือจะเป็นคนเลวคนดีก็ตามได้รับจากธรรมชาติเท่ากันแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือการใช้เวลาว่าเราจะใช้เวลาใน24ชั่วโมงนั้นไปทางไหนดีหรือไม่ดีเป็นสาระหรือไม่เป็นสาระในจุดที่ตัวเราว่าเราจะทำเวลาบริหารเวลาจะใช้เวลาที่เรามีอย่างเท่ากันเนี่ยเป็นไปในทางไหนเพราะนั้นก็ไม่มีใครได้มากกว่านี้ไม่มีใครได้น้อยกว่านี้อยู่ที่ว่าเราจะนำเวลาที่เรามีอยู่นั้นไปทำอะไรเพราะนั้นก็ไม่ควรมัวเมาในวัยต่อมาก็ความมัวเมาในความไม่มีโรคในความที่เป็นคนแข็งแรงคนบางคนโชคดีเกิดมาโรคน้อยโรคน้อยไม่ค่อยได้ไปหาหมอหรือว่าอาจจะเจ็บป่วยบ้างก็ไม่มากเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆไปหาหมอไม่ต้องถึงกับนอนโรงพยาบาลไม่ต้องถึงกับนอนโรงพยาบาลในกลุ่มญาติของอาตมาเนี่ยโยมพ่อขอโทษนะเอาเรื่องครอบครัวมาเล่าหลวงพ่อไม่เคยนอนโรงพยาบาลเท่าที่อาตมาจำความได้เนี่ยพ่อไม่เคยแต่ถ้าป่วยก็มีบ้างไปฉีดยาแล้วก็กลับมาบ้านอะไรอย่างนี้แต่ไม่เคยไปนอนแต่เวลาบทสุดท้ายจะได้นอน5 เดือนนอนในห้องไอซียู5 เดือนก็ไม่ได้มีโอกาสออกเลยออกมาก็คือมาแต่ร่างกายที่ปราศจากลมหายใจแล้วนะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือยายยายแม่ของโยมแม่เนี่ยไม่เคยนอนโรงพยาบาลเจ็บป่วยน้อยมากทำบุญไว้ดีอายุเสียชีวิตตอนอายุ84ไม่เคยนอนโรงพยาบาลไม่เคยเห็นยายนอนโรงพยาบาลท่านเสียชีวิตก็เสียชีวิตแบบเป็นคนที่เหมือนหมดอายุไปธรรมดาเสียชีวิตที่บ้านโยมแม่ดูแล
ไม่เคยไม่เคยเป็นโรงพยาบาลเท่าที่เห็นมาเนี่ย2คนที่ใกล้ชิดเนี่ยก็ถือว่าโชคดีอโรคยาปรมาราภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐถ้าพูดถึงกรรมก็คือได้ไม่ไปเบียดเบียนสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์ถ้าฆ่าสัตว์ก็ทำให้อายุสั้นถ้าไม่เบียดเบียนสัตว์ก็โรคน้อยตามที่เราได้ศึกษาคัมภีร์มานั้นคนไหนเกิดมาแล้วไม่มีโรคก็ถือว่าโชคดีโชคดี บางคนที่ไม่มีโรคมีความแข็งแรงอยู่ก็อาศัยที่เราไม่มีโรคอาศัยที่เราไม่ได้เจ็บป่วยนั่นแหละเอาตรงนั้นแหละมาทำชีวิตให้เป็นสาระให้เป็นประโยชน์เพราะอย่าลืมว่าอายุที่เราได้มันก็หมายถึงเราส่วนหนึ่งที่ชีวิตที่เราเสียไปอายุเราเพิ่มขึ้นก็คือเราเสียเวลาที่เราจะอยู่ในโลกเราน้อยลงไป นั่นก็ไม่ควรเมาในความไม่มีโรคบางคนก็มัวเมาในชาติกำเนิดหรือว่ามัวเมาในฐานะตำแหน่งฐานะตำแหน่งจริงๆการมีตำแหน่งมันก็เหมือนคล้ายๆหัวโขนจะเป็นสมมุติเอาว่าเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยจริงๆออกมาจากโรงเรียนแล้วก็ไม่น่าจะเป็นมันก็ไม่ได้เป็นแล้วนะตามหลักอะนะเพราะว่าคนเรามีบทบาทมีบทบาทมีฐานะอะไรหลายอย่างบางคนก็แสดงบทบาทลูกบางคนก็แสดงบทบาทพ่อบทบาทแม่บทบาทย่าบทบาทของตาของยายของปู่อาแล้วแต่ว่าจะอยู่สถานที่ไหนนะบางคนเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนก็อยู่ในเฉพาะโรงเรียนพอมาบ้านแล้วมันไม่มีนักเรียนน่ะมีแต่ครอบครัวก็แสดงบทบาทพ่บทบาทสามีบทบาทปู่บทบาทตาไปมันก็ไม่ควรที่จะเอายศถาบรรดาศักดิ์ตอนนั้นเข้ามาในบ้านนะถ้าเรายังยึดถือในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ไปเนี่ยมันก็จะทุกข์เพราะเรื่องเพราะทุกข์เพราะตรงนี้แหละไปไหนทำไมเขาไม่ยกย่องเราทำไมไม่ให้เกียรติเราเราเป็นผอโรงเรียนเราเป็นรัฐมนตรีเราเป็นเลขาเราเป็นอย่างเป็นนั่นเป็นนี่ก็จะติดตรงนี้มันก็คนก็มัวเมาในฐานะในตำแหน่งบางคนก็มัวเมาในชาติตระกูลฉันเกิดในตระกูลสูงเกิดในตระกูลสูงแต่ว่าจิตใจมันอาจจะไม่สูงก็ได้หรือจิตใจอาจจะสูงเหมือนตระกูลก็ได้ของอย่างนี้ไม่แน่นอนบางคนก็อาจจะเกิดที่ต่ำแต่จิตใจสูงก็ได้เพราะนั้นเขาถึงบอกว่าทำตัวให้เหมือนกับดอกบัวทำไมดอกบัวเป็นอย่างไรดอกบัวมันเกิดในที่สกปรกมันเกิดในโคลนในตมเกิดในที่สกปรกแต่ว่าเวลามันออกดอกไม่เคยเปื้อนโคลนความสกปรกทำอะไรดอกบัวไม่ได้นะส่งผลออกมาเหนือความสกปรกนะแต่ก็เติบโตด้วยสิ่งสกปรกแต่ว่าไม่เคยแปดเปื้อนสิ่งที่สกปรกเกิดมาต้องอาศัยความสกปรกนั้นเจริญเติบโตมาแล้วก็ส่งผลส่งก้านส่งดอกให้พ้นไปจากความสกปรกถึงบอกว่าทำตัวให้เหมือนดอกบัวถึงจะเกิดในตมแต่ว่าดอกบัวไม่เคยแปดเปื้อนโคลนตม ไม่ควรมัวเมาในชาติกำเนิดฉันมีตระกูลดีฉันเป็นอ่าผู้ดีเก่าฉันเป็นตระกูลฉันเป็นอย่างนั้นฉันตอนฉันนามสกุลนั้นนามสกุลใหญ่โตอาก็กลายเป็นคนที่มัวเมาไปมัวเมาต่อมาก็มัวเมาในทรัพย์สมบัติตนเองนี่มีมากอยากจะได้อะไรอยากจะทำอะไรเอาเงินฟาด อาอย่างอย่างประมาทไม่ใช้ทรัพย์ที่ตนเองมีอยู่ไปในทางที่ถูกที่ควรก็ถือว่าพลาดโอกาสกว่าเราจะได้อัตภาพความเป็นมนุษย์มานี่มันยากมากแล้วพอได้มาก็ไม่ใช้ให้มันคุ้มค่าเสียดายถ้าเราเกิดมาเพื่อเป็นปุ๋ยตายแล้วไปเป็นปุ๋ยพืชมันก็คุ้มค่าน้อยมันก็ดีนะแต่ว่ามันคุ้มค่าน้อยมันน่าจะได้อะไรมากกว่านั้น เพราะโอกาสที่เราจะได้มาคว
ความเป็นมนุษย์มันยากมากแล้วก็ไม่ควรที่จะหลุดลอยไปเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมของเราถ้าเราปฏิบัติอย่างต่อเนื่องชาตินี้ยังไม่สำเร็จชาติหน้าเราเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ทำต่อไปจนกว่าสำเร็จนี่มันก็ดีแต่บางทีเราไม่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์นี่กลับไปเป็นสัตว์เดรัจฉานกลับไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายมาก็ไอ้หลักธรรมที่เราทำอยู่มันก็อาจจะเจือจางหรือว่าเลอะเลือนไปหรือว่าลืมไปก็ได้นะไม่ได้เกิดต่อเนื่องนะไม่เหมือนพยศนี่เกิดต่อเนื่องก็เลยจำได้ว่าเคยปฏิบัติอสุภสัญญาไว้ก็จำได้ แต่บางทีเราเผลอไปเกิดเป็นสัตว์นรกนะชั่วระยะเวลานานแสนนานก็ทำให้สิ่งที่เราเรียนรู้ไว้สิ่งที่เรารับรู้ไว้ก็อาจจะจางหายไปลืมเลือนได้เพราะนั้นก็ไม่ควรมัวเมามะทะนะความมัวเมาในวัยถ้ามีกับผู้ใดผู้นั้นก็ถือว่าจิตใจก็ยังเศร้าหมองนะเป็นอุปกิเลสเป็นสนิมใจต้องรีบกำจัด ประการสุดท้ายของอุปกิเลส16ก็คือประมาทะความประมาทความเลินเล่อจมอยู่ในความประมาทขาดสติกำกับแยกดีชั่วไม่ออกนะที่เขาบอกว่าทุกวันเนี่ยคนเราแยกดีกับชั่วไม่ออกนะจริงๆถ้าการวัดความดีความชั่วแบบหยาบๆก็ไม่ยากเท่าไหร่ ก็สิ่งที่เราทำแล้วสิ่งที่เราพูดแล้วสิ่งที่เราคิดแล้วเนี่ยไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นนั่นก็คือความดีนะเอาง่ายๆสรุปสั้นๆจริงๆเราเอาหลักตัดสินธรรมวินัย8 ข้อมาตัดสินก็ได้นะดูตรงนั้นใครก็ตามจะดีตามที่พุทธเจ้ารับประกันหรือว่ารองรับหรือเปล่านะก็ดูตรงนั้นก็ได้ หลักตัดสินธรรมวินัย8 ประการหรือแค่3 อย่างที่บอกมานี่ก็น่าจะเพียงพอแล้วว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดีทำแล้วไม่เบียดเบียนตนเองทำแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นหรือว่าพูดแล้วก็ไม่เบียดเบียนตนเองพูดแล้วก็ไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นคิดแล้วก็ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่นนั่นคือความดียกตัวอย่างง่ายๆอย่างสมมติว่าเราสูบบุหรี่ก็โทษถ้าจะไปกระทบใครเข้า เงินที่เราซื้อก็เป็นเงินเราเวลาเราไปสูบก็ห่างจากผู้คนห่างจากผู้คนไม่ได้ไปรบกวนใครเลยอยู่ใต้ลมไม่รบกวนใครอันนี้ก็เข้าเกณฑ์ที่ว่าไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ได้ไปเบียดบังเอาทรัพย์สินคนอื่นมาซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเองแต่ว่าในตัวเราอาจจะเบียดเบียนตัวเราเพราะว่าเราสูบแล้วก็ย่อมทำให้ร่างกาย นะอาจจะก่อเกิดโรคได้หรืออาจจะไม่สบายได้เหมือนเบียดเบียนร่างกายเบียดเบียนร่างกายอันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่เป็นความดีถึงแม้จะไม่เบียดเบียนคนอื่นแต่ก็เบียดเบียนตนเองนะเพราะฉะนั้นเราจะดูว่าอันไหนดีในชั่วนะบางทีทุกวันนี้ก็มีคำพูดเยอะแยะนะในโซเชียลแยกดีไม่แยกชั่วแยกดีไม่ได้ เมื่อแยกชั่วแยกดีไม่ได้คิดว่าไอ้สิ่งที่ทำนั้นเป็นความดีเนี่ยสำคัญที่สุดเลยถ้าคิดว่าจะเป็นความดีเนี่ยเขาก็ทำต่อคิดว่ามันเป็นความดีมันแยกดีกับชั่วไม่ออกข้อนี้สำคัญนั้นความประมาทหรือประมาทะเนี่ยความเลินเล่อขาดสติกำกับก็ถือว่าเป็นอุปกิเลสถ้าผู้ใดมีข้อใดข้อหนึ่งก็ถือว่าจิตใจของผู้นั้นเศร้าหมองจิตใจเป็นสนิมเมื่อเป็นสนิมแล้วไม่รีบแก้ไขก็ย่อมไม่เป็นผลดีเหมือนกับเหล็กสิ่งที่จะทำให้เหล็กเป็นสนิมก็คือน้ำเมื่อไปโดนน้ำแล้วไม่รีบแก้ไขไม่เอาน้ำมันไปทามันก็จะทำลายเหล็กมันจนผุจนกร่อนใช้การใช้งานไม่ได้จิตใจก็เหมือนกันถ้าจิตใจเราปล่อยให้อุปกิเลสทั้ง16ข้อเนี่ยข้อใดข้อหนึ่งเท่านั้นแหละนะไม่ต้องครบทั้ง16ข้อเลย
นะแต่ว่าถ้าคนไม่ดีก็อาจจะมีหลายๆข้อมันยิ่งทำให้จิตใจของเราเศร้าหมองขุ่นมัวนะไม่สะอาดมากยิ่งขึ้นโอกาสที่จะไปทำความชั่วก็มากเยอะโอกาสที่จะมาทางความดีก็น้อยลงนะทีนี้เมื่อเรารู้ว่าสิ่งที่จะเป็นสนิมใจก็คืออุปกิเลสทั้ง16ข้อมีแล้วเนี่ยเราจะต้องหาสิ่งที่มากำจัดสิ่งที่จะมากำจัดหรือป้องกันไม่ให้มันเกิดนะในบรรดาสิกขาซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องศึกษาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้บัญญัติเอาไว้ว่าพุทธบริษัทหรือผู้ที่นับถือพุทธศาสนาควรที่จะรู้สิกขาสามนะก็คือสิกขาแปลว่าสิ่งที่ต้องศึกษานะให้เกิดความรู้ความเข้าใจก็คือศีลคือสมาธิคือปัญญาในอุปกิเลสทั้ง16ข้อเนี่ยจะเห็นว่าศีลในระดับศีลความดีในระดับศีลเนี่ยปราบไม่ได้เลยเนี่ยจะปราบไม่ได้ดูแล้วเนี่ยปราบไม่ได้ไม่สามารถที่จะไปสะกิดไปกำจัดอุปกิเลสทั้ง16ข้อได้เลยเหมือนกับผ้าขาวที่มันสกปรกถ้าใช้ผงซักฟอกธรรมดาเนี่ยไม่มีทางที่สิ่งสกปรกเหล่านั้นจะออกได้ต้องใช้น้ำยาชนิดที่แรงถ้าเป็นบ้านเราก็ใช้ไฮเตอร์มันจึงจะกำจัดขจัดคราบสกปรกให้ออกไปให้ผ้าที่เศร้าหมองนั้นสะอาดขึ้นมาขาวขึ้นมาได้ทีนี้เรามาดูว่าเมื่อระดับศีลมันทำอะไรไม่ได้จะดูขั้นต่อไปว่าสมาธิกำจัดได้ไหมสมาธิเนี่ยอาจจะกำจัดไม่ได้เด็ดขาดแต่ระยะเขาเรียกว่าระงับยับยั้งได้ระงับรับยับเขาเรียกว่าระงับยับยั้งได้นะนะอย่างเช่นเวลาเราไปทำลายหญ้าถ้าเราไปขุดรากถอนโคนมันเลยมันก็โอกาสที่มันจะตายหรือว่าไม่กลับมาเกิดใหม่มันก็มีสูงแต่ถ้าเราเอาแค่หินไปทับเนี่ยจริงอยู่หญ้ามันไม่เจริญงอกงามแต่มันไม่ตายนะเหมือนกับผู้ที่บังเกิดเป็นพรหมกิเลสมันยังไม่ถูกทำลายถ้าไม่มีมรรคผลเข้ามาทำลายแล้วเนี่ยเขายังมีอยู่แต่ไม่สามารถที่จะแสดงผลได้ก็เพราะว่ามีฌานไประงับอยู่มีองค์ฌานมาไปกดไว้อยู่การกิเลสเขาไม่ได้หมดแต่มันไม่มีโอกาสที่จะเจริญงอกงามหรือมาส่งผลอะไรได้เพราะว่ามีสมาธิมีฌานเข้าไปกดอยู่นั้นผู้ที่เกิดในพรหมตั้งแต่รูปประพรหม16หรืออรูปประพรหม4ก็ยังมีกิเลสอยู่แต่ยังไม่ถูกทำลายนะบุคคลที่ถูกถูกทำลายกิเลสนะเราเรียกว่าบุคคลนั้นว่าอริยบุคคลมีมรรคมีผลจริงๆมรรคกับผลก็แค่จิตถ้าเกิดเป็นอย่างเช่นโสดาปฏิมรรคจิตดวงต่อไปก็คือโสดาปฏิผลนะไม่มีจิตดวงไหนมาขั้นระหว่างโสดาปฏิมรรคกับโสดาปฏิผลต่อเนื่องกันเลยนะถ้าได้มรรคก็ต้องได้ผลทันทีนั้นมรรคผลเท่านั้นที่จะทำลายได้เด็ดขาดนะบางอย่างนะบางอย่างแต่ระดับสมาธิแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆทั้ง16ข้อก็จะได้แค่กดระงับเฉยๆนะไม่ให้มันไปเอ่อทำลายหรือว่าส่งผลอะไรมีผลอะไรเหมือนกับหินที่เราเอาเหมือนกับหญ้าที่เราเอาหินทับไว้ไม่เจริญงอกงามแต่ก็ยังมีอยู่นะยังมีอยู่เหมือนอย่างนิวรณ์เนี่ยจริงๆหลักของการทำสมถะมันก็คือปราบนิวรณ์แต่ว่ามันไม่ได้ถูกปราบได้เด็ดขาดไงมันถูกกดเอาไว้
อย่างกามฉันทะหรือความพยาบาทเนี่ยความพยาบาทจะถูกทำลายได้มันต้องระดับอรหันต์นะระดับอรหันต์พยาบาทหรือระดับอนาคามีก็ก็ทำได้แล้วนะระดับอนาคามียังไม่ต้องถึงอรหันต์เพราะว่าอนาคามีจะไม่โกรธตัดปฏิฆะออกไปหมดแล้วนะผู้ที่จะทำลายพยาบาทได้ก็ต้องเป็นพระอนาคามีกับพระอรหันต์เท่านั้นนะอย่างอื่นก็ถูกกดไว้นะถูกกดไว้เรามาดูตั้งแต่อภิชานะพยาบาทโกฏะอุปนาหะนามัคคะ ปราสะอิสามัจจริยะมายาสาเถยะธรรมภะสารัมภะมานะอติมานะมาทะแล้วก็ปมาทะเหล่านี้อาจจะถูกสมาธิสมาธิกดเอาไว้ได้แต่ยังไม่สามารถที่จะทำลายได้เด็ดขาดก็คือยังไม่เป็นสมุเฉดวิรัตยังไม่เป็นสมุเฉดวิรัตคือละได้เด็ดขาดเพราะได้เด็ดขาดนะส่วนที่จะทำลายสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เด็ดขาดเนี่ยเด็ดขาดเลยก็คือไม่กลับมาเกิดเลยเนี่ยก็ต้องระดับนะบางตัวก็คือพระอนาคามีบางตัวก็เป็นพระอรหันต์เท่านั้นพระอรหันต์เท่านั้นอย่างมานะเนี่ยพระอนาคามีก็ยังทำไม่ได้โสดาสกทาคามีพระอนาคามีก็ยังทำได้ต้องเป็นอรหันต์เท่านั้นถึงจะทำลายมานะได้ทำลายมานะความถือตัวนั้นสิ่งต่างๆทั้งหมดที่ทั้ง16ข้อเหล่านี้ศีลไปแตะต้องอะไรไม่ได้เลยไม่สะทกสะท้านเลยสิ่งเหล่านี้ต้องใช้สมาธิก็ได้แค่กดไม่ให้มันมีพลังหรือไม่ให้มันแสดงผลออกมาทำได้ชั่วครั้งชั่วคราวถ้าสมาธิหายหรือว่าฌานหายก็ทำให้เกิดขึ้นมาอีกเหมือนอย่างที่เขาเล่าว่าฤาษีเขาเรียกฤาษีอดเหาะที่เวลาไปบำเพ็ญเพียรแล้วเนี่ยสามารถเดินเหาะเหินเดินอากาศได้ก็เหาะเหินเดินอากาศไปก็ไปเห็นสนมของพระเจ้าของพระเจ้าเป็นดินก็วบแบมกามราคะเกิดขึ้นเพราะว่าฤาษีนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้แค่ฌานยังไม่ได้ทำลายกิเลสได้เด็ดขาดเหมือนกามราคะจะถูกทำลายได้ต้องพระอนาคามีปรากฏว่าเมื่อกามราคะมันเกิดฌานก็เสื่อมเมื่อฌานเสื่อมก็เลยตอนไปเหาะไปขากลับต้องเดินกลับต้องเดินกลับเพราะนั้นบางอย่างก็ถูกกดด้วยฌานยังไม่ได้ถูกทำลายถ้าถูกทำลายเด็ดขาดก็ต้องขั้นพระอรหันต์เท่านั้นนั้นญาติโยมทั้งหลายอุปกิเลสทั้ง16ข้อเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วก็จะทำลายจิตใจของเราเนี่ยให้มันเศร้าหมองทำจิตใจของเราให้สกปรกคนที่จิตใจสกปรกคนที่จิตใจเศร้าหมองเนี่ยการกระทำหรือการพูดออกไปก็ย่อมเหมือนกับใจที่ตัวเองเป็นอยู่ในขณะนั้นนะเหมือนกับที่อาตมาเคยเล่าว่าเมื่อสักเดือนที่แล้วอาตมามีโอกาสได้ดูคลิปที่เขาจับพวก call center ตำรวจเขาก็สัมภาษณ์ก็มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ว่าทำไมไม่สงสารเขาหรือไปหลอกเงินเข้ามาเนี่ยเขาหามาทั้งชีวิตนะหามาทั้งชีวิตเขาจะต้องดูแลครอบครัวเขาแล้วเขาเดือดร้อนเขาลำบากเนี่ยนาย call center ตอบว่าไงช่วยไม่ได้โง่เองเขาเห็นว่าไอ้ไอ้คนที่เขาหลอกตังค์มันเนี่ยเป็นคนโง่เขาไม่ได้ไปสงสารอะไรเลยจิตใจมันไม่รู้ว่าจิตใจทำด้วยอะไรเขาไม่ได้มีความสะทกสะท้านในเรื่องของความชั่วเลยนะกับเห็นเหยื่อนะเป็นคนโง่เป็นคนอ่าไม่รู้ทันไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหลอกกันง่าย
ไม่มีความสะทกสะท้านไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปที่ตัวเองจะต้องได้รับเลยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้น่ากลัวคนปัจจุบันนี้น่ากลัวมันอาจจะเข้ายุคที่ครูบาอาจารย์ได้พูดในเรื่องของการเกิดว่าปัจจุบันเนี่ยเมื่อศาสนามันล่วงเลยมาพอสมควรแล้วสัตว์โลกที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเกิดมาจากในอบายภูมิก็ทำให้จิตใจไม่บริสุทธิ์หรือว่าจิตใจไม่เหมือนกับคนสมัยก่อนที่จุติมาจากสวรรค์หรือจุติมาจากพรหมคือตายมาจากพรหมตายมาจากสวรรค์นะดังนั้นเมื่อทั้ง16ข้อเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นข้อใดข้อหนึ่งแม้แต่เป็นข้อเดียวก็มาทำลายจิตใจของเราให้ไม่บริสุทธิ์แล้วเมื่อจิตใจไม่บริสุทธิ์ก็ไม่ควรแก่การงานก็ไม่ควรแก่การงานเราก็ต้องมากำจัดหรือก็ทำให้มันได้มีพลังที่จะออกมาดิ้นออกมาได้ก็คือสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้กระทำอยู่ในขณะนี้นี่แหละก็คือสนใจในการฟังสนใจในการปฏิบัติเพราะในขณะที่จิตใจเราจดจ่ออยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งหรือฐานใดฐานหนึ่งที่เราปฏิบัติกันอย่างจริงจังขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่สิ่งเหล่านี้มันจะแทรกเข้ามาในจิตใจมันไม่มีเพราะว่าพลังของสมาธิพลังของปัญญาที่เรามีอยู่เนี่ยมันไปขวางกั้นขวางกั้นไม่ให้กิเลสเหล่านี้มีอำนาจไม่ให้กิเลสเหล่านี้มันมีพลังที่จะออกมาบังคับกายบังคับวาจาของเราให้ทำในสิ่งที่ไม่ดีนั่นเพราะนั้นสิ่งที่จะมากำจัดสิ่งเหล่านี้ได้อย่างน้อยก็ต้องเป็นสมาธิถ้าเราสามารถจะกำจัดด้วยปัญญาก็ยิ่งดีใหญ่มันก็จะได้เป็นสมุเฉดเลยตัดโดยเด็ดขาดมีมรรคมีผลมาตัดโดยเด็ดขาดเราไม่ได้ตัดโดยแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเหมือนกับเอาหินมาทับหญ้าอันนี้ก็ขอฝากท่านทั้งหลายไว้เอาละอาตมาได้บรรยายมาทั้ง16ข้อที่เราจะกำจัดไม่ให้มันเกิดศีลช่วยศีลกำจัดไม่ได้เรารักษาศีลกำจัดไม่ได้สมาธิก็ได้กดไม่ให้มันมีพลังที่จะมาทำแต่ยังไม่เด็ดขาดยังทำลายไม่ได้สมาธิยังทำลายไม่ได้เด็ดขาดทำลายได้ชั่วครั้งชั่วคราวกดไว้เฉยๆเหมือนกับหญ้าเหมือนกับหินทับหญ้าถ้าจะให้เด็ดขาดเลยไม่ให้มันเกิดเลยก็ต้องปัญญาซึ่งปัญญาจะเกิดได้ก็เกิดจากการทำวิปัสสนากรรมฐานเป็นสิ่งที่จะมากำจัดอุปกิเลสได้ทั้งหมดไม่ใช่กำจัดชั่วครั้งชั่วคราวแต่เป็นกำจัดโดยเด็ดขาดเป็นสมุเฉทวิรัตเลยก็ขอฝากท่านทั้งหลายไว้รักสำหรับการบรรยายธรรมในเรื่องของสนิมใจวันนี้ก็คงเป็นตอนสุดท้ายก็สิ้นสุดมันแค่นี้ต่อไปก็จะเป็นภาคของการปฏิบัติแล้วก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้ลงมือดูจิตดูใจของเราเพื่อที่จะได้เป็นเครื่องมือในการฟอกจิตของเราให้สะอาดฟอกจิตของเราให้บริสุทธิ์เหมือนอุปมาเหมือนกับเครื่องฟอกอากาศนะให้จิตมันสะอาดเมื่อจิตมันสะอาดแล้วมันก็ควรแก่การงานจะพูดจะกระทำจะคิดก็จะได้บริสุทธิ์ตามจิตที่เราเป็นอยู่จนกว่าจะได้เวลาแล้วอาตมาก็จะได้พาท่านทั้งหลายกรวดน้ำแผ่เมตตาเป็นลำดับสุดท้ายต่อไป
สติให้ดี สูดลมหายใจลึกๆยาวๆย้ายจิตจากฐานที่โยมกำหนดมาอยู่ที่ลิ้นปี่อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอาหังอภยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความพยาบาทและการเบียดเบียนอาหังอนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตตานังปาริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดย้ายจิตย้ายความรู้สึกจากลิ้นปี่มาอยู่ที่หน้าผากสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอพยาปชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปาริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชราผู้ชะที่เกิดเป็นอันทชะที่เกิดเป็นสังเสทชะที่เกิดเป็นโอปปาติกะจงมารับเอากุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เทินย้ายจิตจากหน้าผากมาอยู่ที่มือขวาทำความรู้สึกที่มือขวาค่อยๆยกมือขวาออกไปเสร็จแล้วก็จิตมาอยู่ที่มือซ้ายค่อยๆเคลื่อนมือซ้ายออกไปเสร็จแล้วย้ายจิตไปอยู่ที่ตาค่อยๆลืมตาเห็นหนอเห็นหนอเห็นหนอต่อไปก็กล่าวคำอุทิศอีกครั้งขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมรักสมัครใคร่มีส่วนได้ในกุศลผลบุญฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทินขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิอาตมาได้นำเรื่องของสนิมใจหรืออุปกิเลส16 ข้อ
มาบรรยายให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังเป็นเวลา3 ครั้งนะครั้งนี้ก็เป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตใจ ถ้าใครมีแล้วต้องรีบรีบกระจัดออก ไม่ควรจะปล่อย ถึงแม้จะเป็น1 ใน 16 ข้อก็ตาม เมื่อเกิดขึ้นก็ย่อมทำให้จิตใจของผู้นั้นได้เศร้าหมองและไม่ผ่องใสสกปรกต้องรีบทำลายมันออกไปจะได้ไม่เป็นสนิมเกาะกินใจเรา วันนี้ก็คงจะจบบริบูรณ์การบรรยายธรรมในวันนี้ก็คงจะยุติแค่นี้ท้ายสุดนี้ก็ขออำนาจแห่งคุณความดีวิปัสสนาญาณหรือจะเป็นคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิที่ท่านได้จะรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภรวะเป็นปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งเสริมสนับสนุนให้ท่านทั้งหลายรู้แจ้งเห็นจริงในโลกุตรธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันทุกคนทุกท่านขอเจริญพร พระอาจารย์มีเวลานิดหนึ่งไหมคะเผื่อมีโยมมีคำถามได้จ้ะได้อืมท่านใดมีคำถามเชิญนะคะ